ควบคุมอยู่แล้วนะในสายตาผมในฐานะที่ผมเป็นคนขายนะเพราะว่าบางทีเนี่ยอะไรที่มันแบบอิสระมากจนเกินไปอะครับอะไรที่มันสุดโต่งมากจนเกินไปมันย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วผมมองว่าโอเคการเปิดเสรีอย่างเงี้ยมันโอเคละ